อีกเรื่องหนึ่งถัดมานะครับที่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก็คือเรื่องของเราจะซื้อแล้วถือยาวหรือว่าซื้อขายถูกไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามหลักการลงทุนจริงๆแล้วจะเห็นว่าบัฟเฟตต์เขาเลยเคยลงทุนมาทั้ง2วิธีก็คือซื้อถูกขายแพงกับซื้อขายแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกวิธีการซื้อแล้วถือยาวดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่วุ่นวายในอนาคตถูกไหมครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผลตอบแทนสุดท้ายเราจะได้ใกล้เคียงกันอยู่แล้วไม่ว่าจะซื้อขายหรือว่าซื้อแล้วถือยาวเพราะนั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่จะซื้อขายนั่นเองยกตัวอย่างฟอสซิลเนี่ยจะเห็นว่าอะไรครับสมมติเราซื้อได้ที่ช่วงประมาณปี 2008 ถูกไหมไม่ต้องต่ำสุดเราซื้อประมาณ25 เหรียญเนี่ยแล้วเราก็ปล่อยไปเรื่อยๆเพราะว่าบริษัทเขามูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปขายประมาณ125ผ่านไปประมาณ 5-6 ปีเนี่ยก็พบว่าอะไรครับจาก25เป็น125ประมาณ5เท่าเงินต้นเพิ่มขึ้น5เท่าก็คือกำไรประมาณ 400% ครับในช่วงเวลาระหว่างนั้นถามว่า 4-5-6 ปีเนี่ยเราจะซื้อขายกี่รอบก็ได้คำถามก็คือสมมุติว่าเราซื้อขายได้ครั้งละ 20% กำไร 20% แล้วขายเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยซ้ำได้ประมาณ 10-20 ครั้งโดยแทบไม่ผิดเลยถึงจะได้กำไร 400% เท่ากันในช่วงเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยถ้าเราทำได้ก็ไม่ผิดที่เราจะไปซื้อขายแต่ก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้าทำได้พอๆกันคือ 400% ทำไมจะต้องไปซื้อขายแต่ถ้าเราทำได้ 1,000-2,000% อันนั้นก็โอเคเราก็ไปซื้อขายได้แต่ตามหลักความเป็นจริงแล้วไม่มีใครบนโลกทำแบบนั้นได้ที่จะซื้อขายแล้วจะได้กำไรสูงตลอดเท่านั้นเองหรือมีได้ก็น้อยและต้องเป็นคนแบบสเปเชียลมากๆที่อ่านเทรนด์ตลาดออกค่อนข้างดีซึ่งยากในขณะที่คนทั่วไปถ้าลงทุนตามแนววอร์เรนแบบนี้ไม่ว่าใครก็สามารถลงทุนได้ถ้าเข้าใจเรื่องพื้นฐานธุรกิจและการเงินเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับมีเพื่อนผมก็เคยลงทุนแบบนี้แยกพอร์ตกันพอร์ตหนึ่งเล่นแบบลองเทอมซื้อหุ้นที่ดีไปเลยแล้วไม่ทำอะไรมากกับอีกพอร์ตหนึ่งนะครับเล่นทุกสิ่งอย่างที่มีความเสี่ยงเล่นตามข่าวเล่นหุ้นปั่นเล่นหุ้นแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยก็พบว่าระยะยาวแล้วนี่ก็เป็นคนเก่งนะครับ7 ปีผ่านไปได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกันแต่พอร์ตหนึ่งแบบสบายๆกินอิ่มนอนหลับอีกพอร์ตหนึ่งเครียดนอนก็นอนไม่หลับลุ้นว่าพรุ่งนี้ตื่นมาตลาดจะเป็นยังไงอะไรเนี้ยสุดท้ายก็เลิกก็มาลงทุนแบบนี้ดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซื้อขายเราสามารถทำได้จนถึงจุดหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าถ้าเงินเราเยอะมากๆเราจะไม่สามารถลงทุนแบบนั้นได้แล้ววันหนึ่งถ้าเงินเยอะมากก็ต้องเปลี่ยนมาลงทุนแบบนี้อยู่ดีนะครับเพราะว่าสมมุติว่าเราไปใช้วิธีหนึ่งสมมติ Insight ซื้อขายตาม Insight พอได้แค่เงินแค่หลักล้านแต่ถ้าเกิดมีหลัก10หรือ100 ล้านบางทีบางหุ้นเราก็ซื้อไม่ได้ต่อให้มี Insight ถูกครับ100 ล้านแต่ถ้าเป็นธุรกิจแบบนี้บางบริษัท Market Cap เป็น10,000 ล้านอย่างเงี้ยมี100หรือ1,000 ล้านเราก็ยังพอลงทุนกับเขาได้และได้ผลตอบแทนที่อยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลเท่านั้นเองเพราะนั้นจำไว้อย่างหนึ่งนะครับเวลาลงทุนหุ้นโดยวิธีไหนก็ตามต้องดูให้ออกว่าวิธีนั้นเนี่ยมันทำซ้ำและทำเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่าก็คืออะไรครับ repeatable กับ scalable ได้หรือเปล่าถ้าวิธีไหนที่เราทำแล้วมันทำได้แค่ครั้งเดียวและทำซ้ำอะไรไม่ได้เลยมีเงินเยอะก็ทำไม่ได้แบบเดิมเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิธีการลงทุนที่เราจะลงทุนได้ชั่วชีวิตแน่นอนอย่างบัฟเฟตต์เขาไม่ชอบวิธีนี้เพราะผ่านมาหลาย10 ปีเขาก็ยังลงวิธีนี้อยู่มันสามารถทำได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับถัดมาก็คือเป็นเรื่องของผลตอบแทนทบต้นทำความเข้าใจกันนิดนึงก็จะได้พบว่าอะไรครับสุดท้ายแล้วผลตอบแทนการลงทุนของนักลงทุนเก่งๆทุกคนบนโลกไม่ว่าจะมาอย่างไงก็ตามเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20% อยู่แล้วอย่างเงี้ยทั้งบัฟเฟตต์ทั้งจอร์จ โซลอสก็อยู่ที่ประมาณ 20% ทบต้นหนีอันนี้ไปไม่พ้นต่อให้ช่วงผ่านสมมุติเราเริ่มลงทุนกับเพื่อนลงทุนแบบเสี่ยงมากพอร์ตแรกๆโตแบบ 5-60% ต่อปีเราโต 20% ก็ไม่มีปัญหาเพราะสุดท้ายแล้วผ่านไปแล้วมันจะไปใกล้เคียงกันอยู่ดีในระยะยาวนะครับเพราะว่ายิ่งเงินมากขึ้นเมื่อกี้บอกไปแล้วมันยิ่งลงทุนยากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นเองแล้วก็ยิ่งลงทุนแบบเสี่ยงมากก็จะยิ่งทำให้โอกาสที่ผลตอบแทนจะสูงเนี่ยมากอย่างบัฟเฟตต์เองถ้าไปดูผลตอบแทนการลงทุนเขาเนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรที่แบบเลิศมากแบบได้ปีละ 100% เท่าไหร่เลยปีที่ได้มากอาจจะ 40% อาจจะพอมีแต่เขาจะไม่ค่อยเคยขาดทุนอย่างมากก็อาจกำไร 10% 5% ยังพอมีแล้วทบไปทบมาก็ได้ประมาณ 20% ก็จบแล้วไม่ต้องเป็นยอดมนุษย์ว่าซื้อหุ้นปุ๊บอีก2 อาทิตย์กำไร 100% เบิ้ลไปเบิ้ลมาเยอะไม่ใช่นะครับสุดท้ายเขาลงทุนให้ชัวร์บัฟเฟตต์เลยบอกว่าอย่าขาดทุนไว้ก่อนเพราะถ้าเราไม่ขาดทุนโอกาสที่พอร์ตเราจะโตขึ้นมันจะมีเรื่อยๆเองถ้าเราอายุยืนนานพออย่างบัฟเฟตต์เขาก็ลงทุนประมาณ50 ปีนะครับอันนึงที่อยากให้เห็นก็คืออันนี้ครับ
นี่ compound rate with risk มันทำอะไรมันเป็นตัวที่ทำชี้ภาพให้เราเห็นครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงถ้าเราลงทุนแบบปกติที่เรารู้ไปแล้วว่าสุดท้ายผลตอบแทนของธรรมชาติทั่วโลกได้ประมาณ 20% เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆทุกคนบนโลกได้เท่านี้หมดนะครับถ้าเป็นแบบตระกูลที่ใหญ่แค่ไหนก็ตามแล้วเราไปเริ่มลงทุนด้วยเวลาเดียวกับเขาแล้วได้ผลตอบแทนมัน 20% ทบต้นมาจนถึงปัจจุบันอย่างเครือห้างสรรพสินค้าใหญ่แห่งหนึ่งเนี่ยปัจจุบันเป็นหมื่นหรือแสนล้านถ้าเราเริ่มลงทุนเหมือนต้นตระกูลเขาเมื่อ87ปีที่แล้วด้วยเงิน10,000แล้วได้ผลตอบแทนทบต้นประมาณ 20% ปัจจุบันก็จะได้เงินหมื่นหรือแสนล้านเท่ากันอย่างเงี้ยมันก็คือเมจิกของผลตอบแทนทบต้นอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าเราลงทุนแบบไม่เสี่ยงมากได้ประมาณ 20% แบบชัวร์ๆง่ายๆจากเงิน 10,000 ผ่านไป20ปีจะกลายเป็นประมาณ 380,000 คือเพิ่มประมาณ40เท่าล้านหนึ่งก็เป็น40ล้าน10ล้านก็เป็น400ล้านแบบเรื่อยๆสบายๆอยู่แล้วแต่ถ้าเราลงทุนแบบเสี่ยงมากขึ้นกรณีที่2ก็คือลงทุนครั้งหนึ่งเนี่ยได้กำไร 30% ถูกไหมครับขาดทุนแต่ถ้าขาดทุนครั้งละ 15% และเราตั้งสมมุติฐานแบบค่อนข้างน้อยก็คือ4ครั้งขาดทุนครั้งเดียวคือเราถูกประมาณ 75% ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วถูกไหมครับพบว่าอะไรครับจริงๆดูตามโลจิกธรรมดาแบบนี้มันควรจะสูงกว่าเพราะได้ครั้งหนึ่งมันได้มากกว่าอันนี้ตั้ง 10% 3 ครั้งก็30แล้วแต่ขาดทุนครั้งเดียวคือ15แต่จริงๆแล้วพอเป็นเรื่องผลตอบแทนทบต้นเนี่ยสุดท้ายจาก10,000มันจะได้แค่ประมาณ 220,000 เท่านั้นเองก็คือประมาณ 22%น้อยกว่าแบบเดิมเกือบครึ่งเห็นไหมครับเพราะว่าอะไรครับเหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเรื่องของตัวเลขเนี่ยถ้าเราขาดทุน 50% หมายความว่าอะไรครับสมมติมี100ขาดทุนไป50เหลือ50เราจะต้องทำผลตอบแทนให้ได้ 100% ถึงจะได้เท่าทุนตัวเพราะนั้นการขาดทุนหนักๆทีนึงมันเลยมีผลกับพอร์ตโฟลิโอเยอะมากถึงบอกว่าการที่เราไปเล่นวิธีไหนก็ตามแล้วช่วงแรกๆเหมือนจะได้กำไรตืดๆ3 เดือนกำไรอีก4 เดือนกำไรอีกแล้วพอไปขาดทุนหนักๆครั้งหนึ่งตอนสิ้นปีเพราะว่าลงทุนแบบเสี่ยงแบบไม่มีเหตุมีผลเนี่ยขาดทุนครั้งเดียวไอ้ที่กำไรมาทั้งหมดอาจจะหายไปเลยก็ได้แล้วหนักกว่าเดิมอีกซึ่งคนส่วนมากเวลาเล่นหุ้นจะเป็นอย่างนั้นคือแรกๆลงแล้วกำไรก็จะเบิ้ลเงินไปเรื่อยๆแล้วพอหนักๆครั้งหนึ่งแล้ววูบแล้วก็จะตัดขาดทุนไม่เป็นอีกก็จะค้างอยู่ในนั้นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วแบบนี้มันก็จะเข้าข่ายอันสุดท้ายคือ high risk high return ก็จะเห็นว่ากำไรครั้งหนึ่งครั้งละ 50% นะครับแต่ขาดทุนครั้งหนึ่งขาดทุน 50% ด้วยและเหมือนเดิม conservative มากก็คือทุกๆ4ครั้งเราขาดทุนแค่ครั้งเดียวเนี่ย4ปีขาดทุนปีเดียวอย่างเงี้ยก็จะพบว่าจาก10,000เนี่ยสุดท้ายกลายเป็นแค่130,000ซึ่งน้อยกว่าทั้ง2แบบเลยเพราะนั้นการเล่นแบบ high risk high return สุดท้ายแล้วไม่ใช่เรื่องดีถ้าเล่นแบบบัฟเฟตต์เขาเรียกว่าเล่นแบบ low risk high return ก็คือยิ่งอะไรครับถ้าเราคำนวณมูลค่าได้แม่นเนี่ยยิ่งราคาหุ้นต่ำมาเยอะมากๆคือช่วงตลาดแพนิคคนจะมองว่าความเสี่ยงสูงถูกไหมครับแต่ถ้าเรารู้คุณภาพธุรกิจกับคำนวณราคาที่เหมาะสมเป็นอันนั้นจะเรียกว่า low risk มากๆแล้วว่าราคายิ่งตกเท่าไหร่ความเสี่ยงยิ่งต่ำเท่านั้นนะครับแล้วก็อะไรครับมีโอกาสที่ high return อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามอย่าลงทุนแบบนี้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้คือตัวเลขทางทฤษฎีในทางปฏิบัติมันจะเข้าใกล้ศูนย์ยิ่งกว่านี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาเราขาดทุนครั้งหนึ่งเราอย่างที่บอกจะพยายามลงทุนที่เสี่ยงเราจะได้เงินต้นกลับคืนมาเร็วๆและพอยิ่งเสี่ยงมากก็ยิ่งขาดเหตุผลและมันจะไม่มีการลงทุนที่แบบเราไม่สามารถหาการลงทุนที่ได้กำไรระดับ 50% ได้ทุกปีหรอกในความเป็นจริงเพราะมันยากมากถูกครับ normal case คือประมาณ 20% ก็เหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะ force และกดดันตัวเองสุดท้ายผลตอบแทนก็จะแย่ลงไปเองนะครับเพราะนั้นอย่าเสี่ยงดีที่สุดครับกฎข้อแรกของการลงทุนวอร์เรนอย่าขาดทุนคำถามถัดมาอันนี้ให้ดูตรงนี้ตารางนี้จะเห็นได้ชัดเป็นคำถามคาใจทุกคนก็คือแล้วเราจะได้ใช้เงินตอนไหนถูกไหมครับการลงทุนแบบนี้จริงๆอย่างที่บอกถ้าเรามีแผนหรือเป้าหมายการลงทุนที่ดีพอเนี่ยเราจะสามารถเอาเงินมาใช้ได้ตลอดเวลาอยู่ที่เราว่าจะวางแพทเทิร์นแบบไหนถ้าเป็นแบบแรกหรือแบบที่อันนี้ผมใช้อธิบายเพื่อนผมก็มีรายได้ประมาณเนี่ยครับเกือบ100,000 เหรียญต่อปีเพราะฉะนั้นทีนี้ปกติเขาก็ฝากแบงก์อยู่แล้วถูกครับซึ่งแบงก์ให้ผลตอบแทนน้อยมากเราก็ไม่ควรเพราะนั้นก็คิดว่าถ้าสมมุติมาเรียนรู้เรื่องการลงทุนและลงทุนได้ดีก็สามารถทำได้หลายอย่างที่ flexible มากเพราะสุดท้ายมันคือการ
เหมือนทำธุรกิจทุกอย่างครับสุดท้ายต้องรอมันอยู่ตัวระดับหนึ่งเราถึงค่อยรีไทร์ได้อยู่แล้วไม่ใช่ว่าเริ่มทำธุรกิจวันนี้อีก2 เดือนรีไทร์ได้เลยมันไม่มีอย่างนั้นบนโลกถูกครับทุกอย่างต้องใช้เวลาเพราะนั้นอย่างเพื่อนผมเนี่ยเขาจะใช้วิธีไม่เพิ่มเงินเลยถ้าสมมติเป็นแบบนี้คือเพิ่มเงินครับเริ่มลงทุนด้วยเงิน 10,000แล้วเพิ่มทุกๆ10,000ต่อปีแต่เพื่อนผมอาจจะไม่เพิ่มเลยเพราะนั้นมีเงินเก็บอยู่100,000 เหรียญลงเลยถูกไหมครับคนไทยอาจตีเป็น100,000 บาทก็ได้อะไรแล้วแต่ก็จะพบว่าหลังจากนั้นเงินเดือนที่ได้มาก็เซฟเป็นค่าใช้จ่ายเป็นเงินสดเป็นอะไรไปไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับพอร์ตการลงทุนเลยก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเขาลงทุนได้ประมาณ 15% ซึ่งถ้ามีกรอบการลงทุนที่พอไม่ใช่เรื่องยากมากโดยเฉพาะถ้ามีจิตตะอยู่แล้วก็จะยิ่งง่ายขึ้นไปใหญ่นะครับเขาก็จะรู้ว่าเขาอยากจะเกษียณที่ประมาณ1 ล้านกว่าในที่นี้สมมติเขารู้ว่า20 ปีเขาได้ประมาณ1.6 ล้านเหรียญจากเงินลงทุนเริ่มต้นแค่100,000 เหรียญอย่างเงี้ยระหว่างนั้น20 ปีเขาก็สามารถทำงานไปเที่ยวอะไรได้ปกติพอร์ตการลงทุนก็ทำให้มันได้ 15% ต่อปีตามนี้ไปเรื่อยๆพอครบ20 ปีเป็นไงครับอย่างแรกสุดก็คือว่าถ้าได้ปันผลสักประมาณ 5% ของเงินต้นมันก็ได้ปันผลประมาณเท่าไหร่ครับ 90,000 เหรียญ 90,000 เหรียญก็ใกล้เคียงกับเงินเดือนของเขาแล้วก็ไม่มีปัญหาก็รีไทร์ได้แล้วก็ข้อดีของการลงทุนแบบนี้คืออะไรครับอย่างที่เราเห็นหุ้นหลายๆตัวเป็นหุ้นที่ดีและปันผลมันจะโตเร็วกว่าเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นอำนาจของเงินเราจะอยู่คงที่เหมือนเดิมบางคนไปลงทุนในพันธบัตรจะพบว่าครับได้ 4% ต่อปีไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายราคาอาหารมันขึ้นเร็วกว่าผลตอบแทนพันธบัตรสุดท้ายอนาคตอีก20 ปีเงินก็เหมือนน้อยมากแบบนี้ก็ไม่ดีเพราะนั้นหุ้นที่ดีที่ให้ปันผลชนะเงินเฟ้อได้นั่นแหละคือตัวเซฟเฮเว่นของเงินที่ดีที่สุดนะแต่ถ้าเขาไม่ได้เอาปันผลเป็นไงครับถ้าเขามีความสามารถในการลงทุนได้ 15% ต่อปีอยู่แล้วพอรีไทร์ปุ๊บก็เหลือแค่ลงทุนอย่างเดียวซึ่งใช้เวลาไม่มากแล้วถ้ามีประสบการณ์ระดับนี้เนี่ยเขาก็จะได้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ 200,000 กว่าเหรียญต่อปีและก็ไม่ต้องใช้จ่ายเงินต้นใช้แต่เงินลงทุนเงินกำไรที่ได้ต่อปีก็โอเคก็ทำงานน้อยลงและใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการได้ระดับหนึ่งแล้วถูกครับแต่วิธีที่ดีที่สุดถ้าอยากใช้เงินเลยตอนนี้ก็คืออะไรครับอันนี้ก็เป็นแผนที่บอกเพื่อนผมก็คือว่าเราต้องมีอย่างแรกสุดมีเป้าหมายตัวเลขผลตอบแทนการลงทุนของเราก่อนถูกป่ะอย่างในที่นี้เขารู้ว่าถ้าเขาลง 100,000 แล้วได้ 15% ได้1.6 ล้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่าง20 ปีเนี่ยถ้าปีไหนที่เขาลงทุนได้ผลตอบแทนมากกว่า 15% เช่นได้ 30เขาก็สามารถเอา 15% ที่เกินเนี่ยออกมาใช้ได้เลยแต่ถ้าลงทุนได้น้อยกว่า 15ก็ต้องอยู่แค่นั้นถูกป่ะครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนโบนัสถ้าเราทำดีก็เอามาใช้ได้พอรู้แล้วว่าถ้าได้แค่15มันก็ไปถึงเป้านี้อยู่ดีตอนอายุ50แบบเนี้ยหรือว่าถ้าเราได้ 40% จริงๆอาจจะออกมาใช้ 15แล้วก็เก็บข้างในอีกเท่าไหร่ครับ25ก็ได้ก็จะถึงเป้าหมายตัวนี้เร็วขึ้นแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันไม่ได้มีอะไรยากจะใช้เงินเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ที่เราวางแผนจะเป็นยังไงหรืออีกคนนึงวางแผนว่าอะไรครับพอร์ตตัวเนี้ยโตปีละ 15% ก็คือคิดแค่ capital gain คือส่วนต่างราคาหุ้นอย่างเดียวปันผลเอามาใช้หมดก็ได้ถูกไหมครับเพราะนั้นสุดแล้วมันคือวางแผนอย่างเดียวว่าจะลงทุนให้ได้เท่าไหร่จะเอาเงินจากตรงไหนมาใช้เท่านั้นเองแต่ว่ากว่าจะได้ระดับหนึ่งก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างหลายปีเหมือนกันอย่างบางคนที่ทำงานอยู่มาลงทุนแบบนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย5 ปีถึง10 ปีอย่างเงี้ยเพื่อที่จะออกจากงานได้อะไรแบบนั้นแต่สุดท้ายก็ยังสามารถมีเวที่จะรีไทร์ได้ตามที่ตัวเองต้องการเท่านั้นเองด้วยเงินที่ตัวเองต้องการก็จบแล้วครับปกติการลงทุนเนี่ยความผิดพลาดอย่างหนึ่งคือคนพยายามไปมองหาวิธีหรือไปดูว่าคนนี้ซื้อหุ้นปุ๊บพรุ่งนี้หุ้นขึ้นแต่ลืมดูว่าจริงๆแล้วพอคิดเป็นรายปีเนี่ยมันจะมีวันที่เขาขาดทุนวันที่เขากำไรไปมาแล้วทั้งปีสุดท้ายก็จะกำไรประมาณเนี้ย 10-20% เหมือนกันแล้วก็เวลาลงทุนเขาให้ดูเทียบเป็นรายปีเพราะว่ามันจะไปเทียบกับผลตอบแทนทรัพย์สินอย่างอื่นเช่นเงินฝากพันธบัตรอสังหาพวกเนี้ยแล้วทำได้ดีกว่าพวกนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับแต่ถ้าเราอยากลงเป็นเดือนก็ได้ก็เดือนละพันหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่เรา manage คือยิ่งเติมเงินไปเท่าไหร่เราก็ยิ่งโตเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับแต่อันนี้เงินต้นเขา10,000แต่อันนี้100,000มันเลยต่างกันแต่ถ้าเรายังไม่มีเงินต้นมากแต่เราจะตั้ง principle ในการลงทุนให้ดีก็คือเริ่มด้วยเงินต้นส่วนหนึ่งแล้วทุกเดือนก็ add on เข้าไปพอร์ตเราก็จะโตถ้าเป็นแบบนี้เริ่มที่10,000เดียวเห็นไหมครับแต่ว่าตอนปีที่20ได้ประมาณ1.1 ล้านอันนี้ประมาณ1.6 ล้านจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก1.1 ล้านก็พอที่จะเกษียณได้แล้วเหมือนกันโดยที่ใช้เงินต้นแค่ซึ่งแบบเนี้ยเพื่อนหลายๆคนผมก็ใช้เพราะว่าไม่ได้ยากที่
ทำงานอเมริกาจะมีเงินเก็บ10,000แล้วก็แบ่ง10,000ต่อปีมาลงทุนเพราะว่า10,000ก็คือ1,000ต่อเดือนไม่ได้ยากมากเทียบกับเงินเดือนเขาที่นั่นอะไรเงี้ยครับเท่านั้นเองครับแต่สุดท้ายก็คือต้องเริ่มลงทุนเท่านั้นเองครับเพราะว่ามันไม่ดีถ้าเราจะให้เงินไปนิ่งอยู่ที่ 1-2% อยู่ในธนาคารแต่การลงทุนทุกคนสิ่งที่ทุกคนอยากได้ที่สุดก็คือใกล้เคียงธนาคารก็คือไม่ให้มีความเสี่ยงถูกไหมครับจริงๆการลงทุนที่ดีคืออะไรที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับเราก็จะเห็นได้มันไม่ใช่ high risk high return มันคือได้มากได้น้อยแต่ไม่เสียเหมือนฝากธนาคารเหมือนฝากธนาคารแล้วปีนี้ได้ 5% ปีนี้ได้ 10ก็ยังโอเคถูกป่ะครับเท่านั้นเองเพราะนั้นการลงทุนแบบจิตตะก็เลยช่วยได้ตรงนั้นว่ามันป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อนแล้วให้เสี่ยงน้อยที่สุดแล้วก็เหลือว่าเราจะได้ปีละ 5% 10% 15% ก็ยังดีกว่าฝากธนาคารทั้งหมดอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดโชคดีไปเจอบริษัทที่ดีบริษัทเดียวแล้วปล่อยมันโตเต็มไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าก็จะเหมือน Fast Tunnel เมื่อกี้ครับจาก 9,000 ก็เป็น 4.4 ล้านในอนาคตได้ประมาณเท่าไหร่ครับ 40,000% อย่างเงี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเมื่อมีจิตตะที่ช่วยแบบกรองทุกอย่างให้แบบถ้าจะบอก100%มาแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องติดตามข่าวมากน้อยแค่ไหนเช่นสมมติว่าซื้อน้ำมันไว้แล้วเขาก็สู้รบกันในเนี้ยในทางยุโรปเนี่ยเราจะต้องกลับเข้ามาเฝ้าดูหรือว่าทางจิตตะก็แบบเอาเงินมาให้เป็นเรื่องที่ดีมากครับคืออย่างแรกที่สุดเนี่ยต้องกลับไปที่เบสิกก่อนถ้าหุ้นที่เราลงทุนไปเป็นหุ้นที่มีความแข็งแกร่งมากเช่นตัวโรลลินเป็นต้นเนี่ยไม่ว่าจะลบกันที่ไหนจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกเขาก็ยังกำไรแบบนี้เราแทบไม่ต้องสนใจข่าวอะไรเลยเพราะธุรกิจเขาดีมากแต่ถ้าเป็นอย่างกรณีบริษัทน้ำมันแบบนี้การลบมันมีผลต่อเนื่องกับราคาน้ำมันถ้าเรารู้ได้เรามาดูด้วยก็ดีแต่ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบ้างนะปัจจัยใดที่เกี่ยวข้องและมันกระทบแค่ไหนคือคนส่วนมากเวลาเจอข่าวแบบนี้ครับมักจะคิดดีหรือคิดแย่กว่าข่าวที่จะเป็นเสมอโดยอิทธิพลของสื่อว่าถ้าคิดว่าราคาน้ำมันจะขึ้นก็จะคิดว่าขึ้นเกินเหตุราคาหุ้นก็จะวิ่งดีเกินเหตุถ้าเกิดคิดว่าราคาน้ำมันจะลงราคาหุ้นก็อาจจะลงเกินเหตุเพราะนั้นสิ่งที่จิตตะทำที่ดีที่สุดก็คือตัดไบแอสทางด้านข่าวทุกอย่างออกไปเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลงทุนไปแล้วถ้าจะตัดข่าวไปเลยก็ได้แล้วมาดูที่จิตตะเพราะว่าจิตตะจะอัปเดตเมื่องบการเงินออกเท่านั้นเพราะนั้นถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้บริษัทแย่มันจะสะท้อนมาในงบการเงินแล้วจิตตะสกอร์ก็จะร่วงลงจิตตะรายก็จะร่วงลงเองถ้ามันกระทบบริษัทแต่ไม่มากบริษัทไม่ได้เป็นอะไรเลยกระทบนิดๆหน่อยๆบริษัทก็อาจจะมีจิตตะสกอร์ที่ลดลงนิดเดียวเช่นอาจจะ 7.5 หรือ 7.3 แบบนี้เราก็ยังพอถือต่อไปได้เพราะเรารู้ว่าไม่ได้มีอิทธิพลอะไรชัดเจนนะครับดูตัวอย่างบ้านปูเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นชัดว่าอะไรครับสุดท้ายแล้วบ้านปูก็เป็นคอมโมดิตี้เหมือนกันราคาถ่านหินก็เป็นปัจจัยให้กำไรเพิ่มหรือลดได้อย่างนี้ครับถ้าเรามีตัวจิตตะแล้วเราไม่สนใจข่าวอะไรเลยก็ตามเราก็ยังขายได้ทันอยู่ดีก่อนที่ราคาจะร่วงลงมาเยอะๆเท่านั้นเองโดยเฉพาะถ้าเราซื้อตั้งแต่ราคายังไม่แพงมากก็ยิ่งสบายครับก็คือเรามั่นใจได้ว่าถ้าเกิดใช้จิตตะแล้วจะไม่จิตตกปัจจัยที่มันจะทำให้สับสนคือถ้าเราอยากจะตัดปัจจัยที่สับสนได้ไปหมดเลยเพราะบัฟเฟตต์เขาก็บอกเองว่าซอสหลักของเขาในการซื้อหุ้นมาจากงบการเงินอย่างเดียวเขาไม่ค่อยสนใจข่าวมากอย่างผมเองผมก็ไม่สนใจข่าวรายวันวุ่นวายมากเท่านั้นเองก็ดูแค่งบการเงินว่ามันออกเพราะยิ่งทำบ่อยๆครับยิ่งพยายามคาดเดาเท่าไหร่ยิ่งพลาดขึ้นเท่านั้นตัวเพราะคนจะไบแอสตามความคิดตัวเองนะเดี๋ยวมันจะดีเดี๋ยวมันจะไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะนั้นดูงบการเงินเป็นหลักบางครั้งอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสการลงทุนที่ดีเพราะว่าซื้อช้าไปหน่อยก็ได้แต่มันก็จะปกป้องเราจากการขาดทุนหนักๆได้เหมือนกันเท่านั้นเองแล้วก็จะเป็นนักวิเคราะห์การเงินส่วนตัวให้แล้วเราสามารถดูได้ทุกหุ้นอย่างรวดเร็วเท่านั้นเองว่าอันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงถ้าเราสนใจจะไปอ่านข่าวตัวไหนต่อก็ได้แต่อย่างน้อยเราเข้าดูได้ทุกหุ้นอย่างวันนี้บอกว่าหุ้นอะไรที่อยากดูก็รู้ได้เลยว่าตอนนี้มูลค่าเท่าไหร่คุณภาพเป็นยังไงพื้นฐานดีแค่ไหนเท่านั้นเองเช่นหุ้นอะไรบ้างครับโฮมโปรหลายคนที่ใช้จิตตะเป็นไงครับไปยืดได้เลยเวลามีคนคิดว่าหุ้นตัวนี้เป็นยังไงหุ้นตัวนี้นะพื้นฐานดีมากดูแล้วผลการดำเนินงานสม่ำเสมอทุกปีนะครับ
รายได้และกำไรเติบโตขึ้นแต่มีข้อเสียคือค่าใช้จ่ายในการลงทุนสูงเกินไปแต่หนี้สินไม่ค่อยมีแต่ปัจจุบันยังไม่น่าซื้อเพราะราคาสูงกว่ามูลค่าพื้นฐานที่เหมาะสมใช่ไหมครับจิตตะเขาจะบอกได้หมดแล้วเท่านี้เองอย่างเงี้ยก็สามารถดูได้เลยอย่างโฮมโปรเราก็จะเห็นว่าสุดท้ายช่วงที่ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นราคาก็กลับมาสู่มูลค่าที่เหมาะสมแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนก็เพิ่ง realize ว่าอะไรครับธุรกิจมันมี economy of scale ที่ดีแล้วพอยิ่งจุดหนึ่งที่ขยายสาขาไปเยอะมากแล้วอำนาจในการต่อรองยิ่งสูงกว่านี้คนก็แห่กันมาซื้อเยอะมากขึ้นเท่านั้นเองครับก็สรุปสุดท้ายนะครับก็จะขอปิดด้วยหลักการลงทุนของ Warren Buffett ที่ง่ายที่สุดนั่นเองก็คือเรื่องของ buy a wonderful company at a fair price หรือลงทุนในธุรกิจที่ดีในราคาที่เหมาะสมเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย Warren Buffett เขาก็ใช้เวลาทั้งชีวิตของเขาเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีนี้เรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นไปได้และคนทั่วไปก็สามารถลงทุนได้เท่านั้นเองเพราะนั้นวิธีนี้เนี่ยการลงทุนแบบนี้ไม่ใช่วิธีที่จะทำให้เรารวยเร็วแต่เป็นวิธีที่จะทำให้เรามั่นคงนะครับแล้วก็มั่งคั่งในระยะเวลาที่ยาวนานแล้วก็แบบชัวร์ๆเท่านั้นเองเพราะนั้นถ้าใครที่อยากจะลองใช้จิตตะเนี่ยก็ขอให้เข้ามาลองใช้แล้วก็ใช้ตามหลักการของวอร์เรนแล้วก็ค่อยๆดูผลตอบแทนที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีและสุดท้ายเนี่ยวันหนึ่งเวลาเรามารู้ตัวอีกทีพอร์ตการลงทุนเราก็น่าจะสามารถดูแลเราในอนาคตได้เรียบร้อยนั่นเองครับขอบคุณมากครับ